เวลานั่งรถไกลๆแล้วมองไปข้างนอกเหมือนดวงอาทิตย์มันตามเราไปทุกที่เลยน้องตอนเด็กๆเคยพยายามจะหลบแล้วก็คิดว่าหนีพ้นด้วยโตขึ้นถึงรู้ว่าจริงๆมันแค่อยู่ห่างเรามากมากจนเราไม่รู้ว่ามันขยับแต่ต่อให้มันขยับหรืออยู่กับที่ไอ้ความรู้สึกที่หนีไม่พ้นก็ยังอยู่กับเราอยู่ดีแล้วพอทนไม่ไหวมันก็มีแวบหนึ่งเหมือนกันที่อยากให้เขาหายไปตลอดชีวิตเลยก็ได้เจ้าดอกไม้ป่านนี้เจ้าไปพลีบ้านอยู่ที่แห่งใดอยู่ที่ไหนแม้ไกลเท่าไรจะตามเด็ดเจ้ากลับมา